ปลาหลุดทำหน่อยครับร้านเจเบียร์คนละยำฮะจูนตัวไหนมีตัวนี้ตัวที่ไหนได้เขียนไหมต้องเขียนด้วยเราต้องมาย้ำอีกทีหนึ่งว่าใส่จานเลยไหนทานนี่ยังก็บอกว่าทานนี่เขียนด้วยไม่มีไม้จิ้มฟันไม่มีแหมเอายันไม้จิ้มฟันกลับบ้านนะคะล้างหมดทุกถุงนะใส่ล้างหมดนะคะใส่ล้าง150แบงค์พันให้ไปแล้วคิว2นะคะนี่ใครอะชานี่ชานี่เติมมะม่วงหน่อยเอาให้มันก่อนนะสวยงามนะจานกระจกนิรภัยไม่แตกเมื่อวานกูเห็นกระจายเลยกูตันลงมาจากอเมริกาแล้วน้องนั้นได้ยังได้แล้วอ่ะที่ยำกุ้งเมื่อกี้เขาโทษไปแล้วเขาไปแล้วไงทำยังไม่แล้วให้แล้วเดี๋ยวรอลากถังขยะคันนี้ด้วยไหนอยู่ไหนเหงื่อแตกนะเอาซ้อมไม่ได้นะคะลูกค้าเมนูต่อไปเปิดตู้ได้หมดหรือยังเมนูต่อไปเจ๊ใส่ถุงแล้วดูดนะเมนูต่อไปคือส้มตำมะละกอโคตรไม่ล้าแกงโคตรไม่ล้าแกงพ่นไม่ล้าทานนี่จานไหนกี่ใบคะเนี่ยอันนี้กี่ใบเจเบียร์ขายตั้งแต่เที่ยงนะเป็นต้นไปนะฮะจนกว่าของจะหมดนะฮะถึงก็ช่วงเย็นแกงโคตรไม่ล้าไอ้น้องแดงเอากำลังแบบนี้หลังร้านให้พี่เบียร์ใบหนึ่งใบใหญ่ใช่ปะใบไม่พอเอายำเชือกพันนี้นะเชือกพันนั้นนะเชือกผูกเลยไม่ใช่เอาเชือกผูกเลยทำได้เลยทำได้เลยแพงพี่ต้องจดเบียร์เป็นกระเทยที่ความจำสั้นก่อนไม่ได้เจอนานเลยใส่จานใส่ครับโจนที่หลังอ่ะไม่โจนเลยโจนที่หลังเอากระป๋องมาใบหนึ่งแก้วอ่ะเทใส่กระป๋องขอเพิ่มได้ก็จะจาน
นึ่งเนอะ โดนลมเหรอ โดนลมแก้วอ่ะตอนเย็น กระเป๋า ตอนทำเด็กเสิร์ฟเตรียมมันสอนเองอัตโนมัติ อืม เวลาเก็บจานกระป๋องหนึ่งใส่แก้วน้ำกระป๋องหนึ่งใส่จานกระป๋องหนึ่งใส่เศษอาหาร ครับ เนี่ยส่งเลยครับ ไปนะที่ปัก ก็ยังไงเพื่อนๆก็มานะฮะก็คือไม่ไกลจากที่เดิมนะฮะไม่เกิน1 กิโลเมตร ตัวเองก็ควรจอดรถให้ถูกต้องตามกฎนะเดี๋ยวพ่อเราจะมาจริงเหรอใช่เรามีพ่อหลายคน ไม่ได้ซอกด้านหลังก็ได้เดี๋ยวตามซอกเนี่ย ใช่ ใครอยากจะมาร้านเจเบียร์นะคะ ขับมาถึงอะไรว่าโรงแรมอะไรว่าเดี๋ยวกัน เดี๋ยวได้หรอ แลน ประจวบ แลน ไม่ใช่ประจวบอะไรครับ อันนี้ดีกว่า ไม่ง่ายสุด ตลาดรถไฟ อะไรสามอ่าวนะ แล้วเจอกันโรงแรมไหม ประจวบโรงแรมประจวบสามอ่าว เข้าไปจอดในซอกนั่นน่ะมันด้านหลังมีที่จอด โรงแรมประจวบสามอ่าวเลี้ยวเข้ามาได้นะคะตรงมาตลอดจะเจอทางรถไฟพอทางรถไฟปุ๊บข้ามแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาอีกนิดนึงเจอเลยค่ะ เดี๋ยววาดแผนที่ก่อนขอโทษค่ะล้าไม่ล้าค่ะเท่าไหร่อุ้ยติดเก้าเอ้าติดเขาได้ยังไงอ่ะ นี่แคนโค้นของร้านไหน อันนี้ไปไหนคนยังไงพี่เดีย โดนจะไปไหนตรงนี้ไม่ได้ให้ข้างหลังมาทำจูนประตูอยู่นี่ อ้าวแล้วประกอบได้ยังไง เข้าใจไหมจูนปฏิดประต่อไม่ได้ถูกไหมจูนต้องไปเก็บจานเพื่ออะไรจูนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนี้ให้จูนมาเก็บจานอยู่ตรงนี้จบอยู่กับนี่จะไปไหนจับถุง ไปแล้วค่ะเมื่อกี้พี่เดียทำไม่นี่ไปยังแกงประกอบยังนี่ไงแกงประกอบที่ใส่จานอ่ะใส่จาน จานใช่ไหม ใส่จานค่ะนี่โม จูนต้องอยู่ตรงนี้อย่าไปไหน อืม ทำได้เลยไหมคุณน้ำตาลอันนี้กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ใช่มันต้องกินที่ดีแต่ถ้ามายำมาได้ ถ้าใช้ในกรณีเอาตัวเดียวทำเป็นน้ำยำก็ได้นี่ แต่ไม่เป็นย ตอนแรกจะทำแต่แม่ไม่สะดวกแม่ต้องไปแล้วอ่ะแม่ต้องไปเฝ้าพ่อแล้วอ่ะจริงๆต้องแม่ทำใช่แกก็เลยเปลี่ยนแปลงเอามายำเพื่อพริกแกงร่มร้านนี่ไปเลย ลมร้านกินนี่ เอาไหม ตอนแรกก็ขยันขยอให้นางทำนางบอกว่าต้องไปแล้วโอเคจะไปทำ ขอบคุณค่ะค้างเหรอ ไข่มดแดงพร้อมส่งจ้า อะไรไข่มดแดง เบียร์กินไม่เป็นนะเบียร์บอกเขาเคยเอามาให้เบียร์เบียร์บอกกินไม่เป็นแต่ให้แม่ไปได้เบียร์กินไม่เป็นไหนต่อลูกแม่ปูม้า ได้ค่ะ อะไรต่อ แกงร้านนี่ค่ะ แข้งล้าอันนี้ แกงหมด น้องพิมพ์เดี๋ยวมาหาเชื่อด้วย ขอบคุณที่ติดตามชมผมใช้เจอตัวไปใช่ไหมครับร้านจีเบคนละยำครับ สวัสดีค่ะข
ครับผมได้ตรงนั้นคือโต๊ะขายของฝากได้ค่ะ ได้ค่ะได้เอามาปะพี่ต้องนับของพี่ด้วยนับของติดราคาให้หมดทุกอย่างนี่ก็เดี๋ยวแยกส่วนประสาทไม่ได้ นั่นคือสิ่งหนึ่งที่สำคัญมาก 730ค่ะ ของเท่าไหร่ที่หลังบอกด้วยนะใช่บ้าบอกว่าแบงค์อะไรให้แล้วนะ700ได้พี่โบ